สวัสดีค่ะจบรายการบีนะคะวันนี้นะคะพี่ก็จะพามาดูน้องแมวหายไป1 วันนะคะก็เดินทั้งบ้านแล้วก็หาไม่เจอแต่ปรากฏไปดูกันนี่น้องแมวไปเกิดในนี้ค่ะจะเปิดอันนี้ให้นี่3 ตัวน่ารักอ่ะชื่ออะไรบ้างไม่รู้นะคะตะกี้แม่เขาเพิ่งออกไปหาเจอในรังนี้รังอะไรนะขอดูรูปรังเครื่องดูดฝุ่นอ่ะตัวนี้น่ารักมากเลยอ่ะชื่อแพนด้าไหมตัวเนี้ยตัวนั้นเนี่ยน่ารักเพิ่งคลอดนะคะนี่คาวเลือดจนติดเต็มเลยเนี่ยโหบิ่งคาวเลือดมากไอ้ตัวนู้นดีจะเปลี่ยนผ้าอยู่แต่ไม่กล้าแม่เขาไม่รู้ไปไหนแล้วเมื่อกี้นะคะแม่แมวนะคะชื่อแม่แมวชื่อชิคเก้นนะคะตอนนี้เกิดน้องมาได้3 คนเกิดวันที่14นะคะ14 เดือนอะไรเดือนตุลานะคะนอนกันโอเคเดี๋ยวเราไปหาแม่แมวกันนะคะไม่ได้แม่แมวแม่แมวเดินไปทางหลังบ้านนะคะเมื่อกี้ชิคเก้นอยู่ในห้องน้ำเปล่าเข้าห้องน้ำดีกว่าชิคเก้นกินน้ำเหรอลูกนี่นะคะแม่แมวมากินน้ำเดี๋ยวแม่ตักน้ำให้ใหม่มากินนี่แม่กินน้ำนี่นะคะน้องชิคเก้นเพิ่งคลอดลูกมาตะกี้เองเดี๋ยวเราไปดูสัตว์อื่นนี้บ้างค่ะพี่นะคะเลี้ยงสัตว์อยู่3 สัตว์ก็คือสุนัขตัวนู้ไม่ทราบดิ๊กชื่อดิ๊กนะคะนี่ตรงนี้มีน้องทาโร่แล้วก็น้องโนโวนะคะอายุก็ไม่เยอะนี่นะคะลูกของโนโวมีภาพโอ้ให้นะคะมืดไหมเดี๋ยวพี่ปู